เมนูนี้มันคืออะไรคะตำแครอทป่ะคะใช่อ๋อโอเคค่ะตำแครอทใช่ไหมคะเสิร์ฟตำแครอทบายน้องเกลค่ะทายาทคุณยายหนิงที่แท้ทรูค่ะทำกับข้าวได้ทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่แค่กินเก่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทำกับข้าวก็ทำเก่งด้วยค่ะอัปเดตความน่ารักของน้องแก้วตอนดึกๆบ่ายป้าเอกนะคะทุกคนค่ะเมนูนี้มันคืออะไรคะตำแครอทป่ะคะใช่อ๋อโอเคค่ะตำแครอทใช่ไหมคะตายแล้วไม่ได้ถ่ายค่ะป้าเอกดูข้อความมีคนส่งมาให้อ๋อเสียงประเจี๊ยบด้วยป่ะเมนูนี้มันคืออะไรคะตำแครอทป่ะคะใช่อ๋อโอเคค่ะตำแครอทใช่ไหมคะตายแล้วไม่ได้ถ่ายค่ะป้าเอกดูข้อความมีคนส่งมาให้อ๋อโอเคเสียงประเจี๊ยบด้วยป่ะ